3 2 1สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านเช้านี้เวลาว่างนิดหน่อยครับท่านผู้ชมผมก็จะมารีวิวในการซ่อมกีตาร์เล็กๆน้อยๆนะครับซ่อมยังไงครับท่านผู้ชมเข้าไปดูใกล้ๆครับจะน็อตตัวที่เข้าไปที่สายคอนแทคตัวนี้นะครับเวลาเราดึงพวกแจ็คนะครับแจ็คเข้าออกแจ็คเข้าออกอย่างนี้นะครับเขาจะดึงออกบ่อยๆนะครับเราไม่ได้สังเกตเขาจะหลวมครับบางครั้งเราก็บิดนิดหน่อยครับมันจะออกนะครับเจ้าตัวนี้แหละครับมันชอบขันเข้าขันออกเพราะว่าไอ้ตัวเดยตัวนี้มันสั้นครับอันนี้มันจะขันออกเราคราวนี้เราก็ไม่มีประแจที่จะบิดครับไปหน้างานเนี่ยมันคงจะทำงานลำบากครับบางครั้งมันมืดมันค่ำครับกลางคืนมันก็จะเอาอะไรมาขันมันก็ลำบากมากครับผมดูนะครับเมื่อกี้ผมก็ใช้พวกหาประแจไม่ได้ก็ครีมเล็กนิดเดียวครีมก็หลุดกระแทกถลอกปอกเปลือกมาเลยครับผมก็เลยต้องหาวิธีการว่าเอาพวกน้ำยาทาเล็บนะครับสีใสๆนะครับเพราะผมเคยใช้กับน็อตแว่นตาถ้าแว่นตาเล็กๆนะครับเป็นผมเคยใช้นะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะนึกได้ผมก็จะเอาได้ลองใส่ดูนะครับคิดว่าเขาคงจะล็อกพวกน็อตนี้ได้ดีนะครับเอาละผมจะหยอดเข้าไปเลยผมจะเข้าไปต้องใส่ให้มันมากๆหน่อยเพื่อจะให้เขายึดได้ดีขึ้นนะครับเอาละครับคิดว่าคงจะใช้ได้นะครับงานนี้นะเอาใส่เข้าไปใส่เข้าไปเอาละถ้าเขาแห้งปุ๊บเขาจะยึดเลยเหมือนกาวแล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมเคยใช้กับน็อตแว่นตานี่ใช้ได้ดีผมก็นึกได้เราน่าจะมาใช้ตัวนี้บ้างอะไรติดเนี่ยใส่เข้าไปอย่าให้มันเข้ามาในรูก็แล้วกันครับพยายามหน่อยถ้าผู้สูงวัยก็ต้องใส่แว่นตาผมใส่แว่นตาแล้วครับเอาทดลองใส่ไปครั้งแรกถ้าเขายังขันออกอยู่ก็คงใส่เยอะๆครับวันนี้ทดลองให้ท่านผู้ชมได้ทดดูก่อนนะครับว่าเขาจะใช้ได้หรือเปล่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามนะครับการซ่อมกีตาร์เล็กๆน้อยๆนะครับโดยใช้พวกนี่นะครับที่ทาเล็บสีใสๆของสุภาพสตรีนะครับคิดว่าถ้ามันมีน็อตอะไรที่อยู่กับพวกจะมีน็อตอีกนะครับประเภทหนึ่งผมยกให้ดูนะครับท่านผู้ชมตัวเล็กๆเนี่ยครับถ้าน็อตพวกนี้น่าจะใช้ได้ครับหยอดเข้าไปหยอดเข้าไปหยอดเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับเอาไหนๆก็จะหยอดนะครับหยอดให้ท่านผู้ชมดูสิเพราะว่าตัวนี้มันก็เดี๋ยวครับโอ้อยากใส่เข้าไปไหนๆก็ทำแล้วนะครับคงจะไม่มีโอกาสมาทำบ่อยเพราะว่างานเล็กงานน้อยพวกเราก็ขี้เกียจทำครับเดี๋ยวก่อนครับไหนๆก็ทำแล้วทำให้ท่านผู้ชมได้ดูเถอะผมยกขึ้นมาหน่อยยกขึ้นมาให้กล้องหน่อยหยอดเข้าไปทาเข้าไปให้มันล็อกไว้ต่อไปมันจะไม่ได้หลุดอีกอีกข้างหนึ่งครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมหมุนกล้องครับหมุนกล้องไม่เห็นชัดเจนทางเข้าไปสำเร็จสำน้อยนะครับท่านผู้ชมใช้ได้ครับใช้ได้นี่ก็น็อตเล็กนิดเดียวครับชอบขันออกครับเราไม่รู้ตัวเผลอแล้วเผลอถ้าเป็นกลางคืนหาไม่ได้แล้วครับนี่นะหาไม่ได้ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลยนะครับซื้อตัวเดียวไม่รู้เขาจะขายให้เราหรือเปล่านะครับถ้าซื้อ3 ตัวนะครับทางร้านนะครับ
มันมีน็อตอีกเยอะโอ้ไปมาว่า เดี๋ยวผมหา ไหนก็ทำ คิดว่าจะทำใช้เวลาน้อยๆกลายเป็นเวลาเยอะไปซะเลยผ่านไปแล้วครับ5 นาทีท่านผู้ชมไม่เป็นไรหรอกครับท่านเพื่อท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อผมด้วยผมก็ไม่เคยทำสักทีนะครับวันนี้ไหนๆก็ทำเสียล็อกเข้าไปใส่ไปทุกตัวนั่นแหละพวกนี้มันแห้งเหมือนพวกมันจะยึดดีครับใส่เข้าไปแต่พวกนี้มันขันได้ครับถ้าเราหยอดเข้าไปมันก็ขันได้ครับไม่เหมือนกับกาวร้อนนี่ยึดติดแน่นเลยแต่พวกนี้ถ้าเราจะซ่อมจะแซมมันขันออกก็ออกอยู่เหมือนกันมันไม่ได้ติดมากมายอะไรหรอกเพียงแต่ว่ายึดไม่ให้มันคลายตัวออกมาเท่านั้นแหละครับแต่ถ้ากาวร้อนอย่าทำนะครับกาวร้อนอย่าไปทำทาเล็บไปใช้ได้อยู่เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จบไว้ในเท่านี้แล้วครับกดไลค์กดแชร์นะครับการซ่อมพวกน็อตกีตาร์เล็กน้อยนะครับและกดกระดิ่งติดตามด้วยครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ